나를 누구라 하느냐라는 제목의 말씀으로 우리가 말씀 나누도록 하겠습니다. แบ่งปันพระวจนะด้วยหัวข้อท่านว่าเราเป็นใครครับ 여러분 우리가 세상을 살아가는 사람들의 모습을 보세요. ลองมองดูเหล่าผู้คนที่มีชีวิตในโลกดูครับ 특징이 뭐냐면 เอกลักษณ์ของพวกเขาคืออะไร 전부가 ทุกคนนะครับ 베스트가 되려는 거예요. 베스트. เขามีเบสของแต่ละคนครับหรือทุกคนต้องการที่จะเป็นเบส 그래서 야망을 갖고 살아요. เขาจึงดำเนินชีวิตโดยความทะเยอทะยานครับ 근데 그 중에 보면 แล้วในท่ามกลางสิ่งนี้ 아 나는 베스트 안 돼도 돼. ก็จะมีคนบอกว่าผมไม่เป็นเบสหรือไม่เป็นที่หนึ่งก็ได้ 그냥 적당히 중간이면 돼. เขาขออยู่แค่กลางๆก็พอ 타협하는 사람이 있어요. ก็จะมีคนที่ประนีประนอมกับตัวเองครับ 그런가 하면 แล้วอีกส่วนหนึ่ง 나는 안 돼. 난 베스트가 될 수 없어. ก็จะมีคนบอกว่าโหผมเนี่ย 포기하는 사람이 있어요. จบแล้วก็ล้มเลิกความคิดไป 근데 그 마음 속에 แต่ว่าในใจของพวกเขานะครับ 야망을 가진 사람도 베스트를 원하는 거고 ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานเขาก็อยากจะเป็นเบส 타협했지만 ประนีประนอมไปแล้ว 여전히 그 마음 속엔 베스트예요. 자기의 베스트. แต่ในใจของเขาก็คือเบสของตัวเองครับ 아니야 난 할 수 없어. 포기했지만 แล้วคนที่ล้มเลิกไป 그게 자기 딴에는 최고의 นั่นคือ 베스트예요. เบสที่สุดที่เขาสามารถทำได้ครับนั่นคือการล้มเลิก 세상은 이 목적을 두고 이 방향을 두고 โล 살아간다니까요. กใบนี้ดำเนินชีวิตโดยจุดมุ่งหมายและทิศทางแบบนี้ครับ 그런데 문제는 뭐냐? แต่ปัญหามันอยู่ตรงไหน 그런데 문제는 힘이 없는 แต่ 거예요. ปัญหาคือไม่มีกำลังครับ 그래서 เพราะฉะนั้น 뭔가를 의지하는 거예요. เขาก็เลยพึ่งพาบางสิ่งบางอย่างครับ 의지 않으면 하지 않으면 안 되니까. ถ้าไม่พึ่งพาไม่ได้ 그 의지하는 게 뭐냐? แล้วการพึ่งพานั้นคืออะไร 그게 우상이에요. นั่นแหละครับลูกเคารพ 그게 미신인 นั่น 거예요. แหละครับคือความเชื่อแปลกๆทาง 다시 ไสยศาสตร์ 말하면 하나님의 หรือ 대체품이에요. ถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งคือสิ่งที่เอามาแทนที่พระเจ้าครับ 근데 그거는요 แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ 수준이 미달된 거예요. มันคือการที่ 사실은 ลำดับไม่ถึงครับ 우상이 미신이 무슨 능력이 있어요? ไสยศาสตร์ลูกเคารพเป็นมันจะมีความสามารถอะไรครับ 우상이 미신이 스스로 할 수 있는 게 있어요? มีอะไรที่ลูกเคารพและไสยศาสตร์ทำด้วยตัวเองได้บ้าง 없다니까요. ไม่มีครับ 없어요. ไม่มีครับ 그냥 안 보이는 것을 그래서 그 수준을 좀 높인다고 하는 게 뭐냐면 안 보이는 것을 믿는데 그게 이제 사상이에요, 사상. แล้วพวกเขาก็อยากจะยกระดับตัวเองขึ้นเขาก็เลยต้องพึ่งพาสิ่งที่ตามองไม่เห็น นั่นคือแนวความคิดครับ 그게 지식이에요. นั่นคือความรู้ครับ 문제는 뭐냐면 그러다 보니까 자기 수준으로 믿는 거예요. 자기 และพอ 수준. เป็นแบบนั้นเขาก็เลยเชื่อในระดับของตัวเองครับ 자기 수준으로 자기를 믿는 거예요, 결국은. เชื่อในระดับของตัวเองและเชื่อตัวเองครับ 자기가 믿는 대상은 도구에 불과한 거예요. เป้าหมายที่เขาเชื่อมันเป็นเพียงแค่เครื่องมือเท่านั้น 근데 중요한 거는 뭐냐면 แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคืออะไร 이 사람들이 믿는 믿음이 확실하게 믿는 ค 거예요. วามเชื่อที่พวกเขาเชื่อชัดเจนมากนะครับ 왜? เพราะอะไรรู้ไหม 자기를 믿는 เพราะ 거니까. เขาเชื่อตัวเอง 자기를 믿는 거기 때문에 확실하게 믿는 เพราะเขา 거예요. เชื่อตัวเองเขาเลยเชื่ออย่างชัดเจนครับ 우상을 믿는 사람들이 미신을 믿는 사람이 왜 더 잘 믿냐? คนที่เชื่อลูกเคารพคนที่เชื่อไสยศาสตร์ทำไมเขาถึงเชื่อแบบมั่นอกมั่นใจรู้ไหมครับ 결국 그건 우상 미신은 대상일 뿐이지 자기를 믿는 เพ 거라니까요. ราะสุดท้ายแล้วลูกเคารพและไสยศาสตร์เป็นเพียงแค่เครื่องมือเท่านั้นเขาเชื่อตัวเองครับ 참 부끄러운 เป็น 얘기지만 เรื่องที่น่าอายนะครับแต่ว่า 한 나라의 최고까지 올라간 사람이 คนคนหนึ่งที่เคยอยู่จุดสูงสุดของประเทศหนึ่ง 미신을 믿다 보니까 เชื่อไสยศาสตร์ 사람들이 많은 공공 장소에서 사람들이 볼 수밖에 없는 공공 장소에서 바지를 거꾸로 입는 거야. ในสถานที่ที่เป็นทางการที่ผู้คนมากมายมองเห็นเขาต้องใส่กางเกงกลับด้านครับ 일본의 어떤 미신 종교에 뭐가 있느냐? ในศาสนาของญี่ปุ่นนะครับมีศาสนาอะไรรู้ไหมครับ 일이 안 풀릴 때는 일을 풀게 하기 위해서 바지를 거꾸로 입으라는 거야. มันมีไสยศาสตร์แบบนี้ว่า เวลางานอะไรมันไปไม่ราบรื่นงั้นให้ใส่กางเกงกลับด้าน 그게 그 종교가 믿는 미신 중에 하나였거든요. นั่นคือหนึ่งในไสยศาสตร์ของพวกเขา 그걸 그대로 따라서 한 แล้ว 거예요. คนที่เป็นผู้นำประเทศทำแบบนั้น 여러분 프로 축구 선수가 ทุกท่านครับคนที่เป็นนักกีฬาฟุตบอลมืออาชีพ 선수들을 태우고 그 버스가 게임을 하러 가요. แล้วรถบัสก็ให้นักกีฬาเนี่ย
ขึ้นมาที่รถบัสแล้วก็ไปสู่สนามฟุตบอล 근데 가다가 แต่ระหว่างทาง 앞에 장애물이 있어. มีสิ่งที่กีดขวางอยู่ 그럼 뒤로 물러나가지고 다른 길로 돌아가면 งั้น 되지요. ก็แค่กดเกียร์ถอยหลังและถอยหลังและเข้าเส้นอื่นก็พอถูกไหมครับ 아니에요. แต่ไม่นะครับ 그 장애물을 꼭 치고 지나가야 돼. เขาต้องผ่านสิ่งกีดขวางนั้นไปเท่านั้น 왜? ทำไมรู้ไหมครับ 그 선수들을 태운 그 차와 그 선수단에 믿는 미신이 뭐냐? เพราะไสยศาสตร์ที่พวกเขาเชื่อคืออะไร 앞으로 직진을 해야 그날 게임에 이기는 ต้อง 거예요. ตรงเท่านั้นถึงจะชนะในเกมนั้น 가다가 돌아서서 다른 데로 돌아가면 그 게임에 진다는 게 그들의 คือ 미신이에요. ความเชื่อปรำปราที่พวกเขาเชื่อคือ ถ้าวนรถกลับแพ้แน่นอน 아니 선수들이 열심히 해서 할 만큼 그 결과로 이기고 지고 따지면 되지. ท่านครับจริงๆเป็นนักกีฬาแค่เอาความพยายามก็พอแล้ว 한 나라의 최고까지 올라간 사람이 그 많은 사람들 앞에서 바지를 거꾸로 입는 그게 무슨 การ 창피해요. ที่ผู้นำประเทศต้องใส่กางเกงกลับด้านมันเป็นเรื่องที่น่าอับอายขนาดไหน 그 미신 그들이 믿는 그 사상 그들이 그걸 확실하게 믿는다니까요. ความเชื่อ 문제는 ที่พวกเขาเชื่อไสยศาสตร์และลูกเคารพเหล่านี้เขาเชื่อแบบชัดเจนและมั่นใจมากครับ 그게 자기 수준으로 자기를 믿는 거기 때문에 เพ 그래요. ราะท้ายที่สุดแล้วมันคือการที่เขาเชื่อในตัวเขาเอง 우리는 แล้วเราล่ะ 우리를 믿는 게 아니잖아요. เราไม่ได้เชื่อตัวเองถูกไหมครับ 우리는 정확한 대상을 놓고 그 대상을 믿는 เรามีเป้า 거잖아요. หมายที่ชัดเจนแล้วเราเชื่อในเป้าหมายนั้น 그러니까 그 믿음은 เพราะฉะนั้นความเชื่อนี้ 바로부터 시작할 수가 없어요. 내가 대상으로 하는 그분으로부터 우리는 힘을 받고 จึงไม่สามารถเริ่มต้นจากตัวเราเองได้ครับ เราต้องได้จากผู้ที่เป็นเป้าหมายและพระองค์ทรงมอบความเชื่อนี้ให้แก่เรา 은혜를 받고 선물을 받아야 เราต้อง 되니까 ได้รับพระคุณและได้รับของขวัญนี้ 이 사실 속에서 여러분 오늘 본문의 내용은 너무 잘 알고 있는 ท่าน 내용이에요. กลางความจริงในเรื่องนี้นะครับข้อพระคัมภีร์หลักที่เราอ่านไปในวันนี้เป็นข้อพระคัมภีร์หลักที่เรารู้จักกันดีมาก 예수님이 오늘 이제 질문의 장소가 있어요. แล้ววันนี้ครับมีสถานที่ที่พระเยซูทรงตั้งคำถามครับ 제자들에게 질문을 하는 내용의 본문 내용은 เนื้อหาในวันนี้คือเนื้อหาที่พระองค์ทรงถามกับสาวก 어디서 질문하는 거냐? และพระองค์ถามที่ไหน 가이사라 빌립보 지방에서. แคว้นซีซาริยาฟิลิปปีครับ 가이사라 빌립보라도 되고 빌립보 가이사라고 해도 돼요. หรือจะเรียกว่าฟิลิปปีซีซาริยาก็ได้ 가이사는 황제고 여기는 분봉왕이에요. แล้วมันเป็นการบ่งบอกถึงเจ้าเมืองกับจักรพรรดิครับ 그러니까 이 가이사는 로마 황제를 얘기하는 거고 ซีซ่าเนี่ยบ่งบอกถึงจักรพรรดิ 이 왕은 그 한 지역을 가난하는 왕이라고 생각하면 돼요. แล้วขอให้เราเข้าใจว่าฟิลิปปีนั้นเป็นชื่อของเจ้าเมืองที่เป็นกษัตริย์รองในยุคนั้น 왜 하필 이 장소에서 예수님이 질문하시는 거예요, แล้ว 사람들한테. ทำไมพระเยซูถึงถามกับผู้คนในที่แห่งนี้ 이때 상황은 어떤 상황이냐? สภาพในตอนนั้นเป็นสภาพแบบไหน 예수님이 조금 있으면 이제 อีกไม่นานครับพระเยซู 십자가에서 죽으실 걸 생각하시고 이제 제자들한테 묻는 거예요. อีกไม่นานพระองค์จะต้องตึงบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์ครับ แล้วก่อนหน้านั้นพระองค์ถามกับสาวกก่อน 어디에서 이 질문의 장소 이 가이사라 빌립보 지방에서 ที่ไหนที่ซีซาเรียฟิลิปปีครับ 질문의 내용은 뭡니까? แล้วเนื้อหาของคำถามนะครับคืออะไร 질문의 내용은 우리가 알고 있는 거예요. เนื้อหาก็เป็นเนื้อหาที่เรารู้อยู่แล้วครับ 세상 사람들은 ว่าคนในโลก 세상 사람들이 คนในโลกนั้น 나를 누구라 하느냐. ว่าเราเป็นใคร 그때 우리가 그 제자가 하는 말이잖아요. แล้วสาวกก็พูดแบบนั้นครับ 제자들이 하는 말이 뭐냐? พูดว่าอะไรครับ 세례 요한이요. เป็นยอห์นผู้ให้บัพติศมา 예레미야요? เป็นเยเรมี 누구야? 갑자기 생각이 안 나네. 엘리야. เอลียา 어떤 이는 엘리야라고 많은 선지자 중에 하나라 และ 하더이다. หนึ่งในผู้เผยพระวจนะ 선지자라는 거예요. 선지자. ก็คือเป็นผู้เผยพระวจนะ 예수님이 이 땅에 오셔서 하신 게 예레미야처럼 พระเยซูทรงมาบนแผ่นดินนี้เหมือนอย่าง 세례 요한처럼 เยเรมีเหมือนอย่างยอห์นผู้ให้บัพติศมา เอลียา처럼 เหมือนเอลียา 그런 사역을 하셨어요. พระองค์ทรง
ทำภารกิจเหล่านั้นใช่ครับ 엘리야가 이적이라면 이적을 베푸셨고 ทรงทำการอัศจรรย์ 예레미야라면 예레미야처럼 많은 사람들을 위해서 봉사를 했고 ทำการช่วยเหลือผู้คนที่เจ็บป่วยมากมายเหมือนอย่างเยเรมี 세례 요한이면 세례 요한처럼 사회 정의를에 대해서 말씀하셨어요. แล้วก็พูดถึงความยุติธรรมของยุคสมัยนั้นเหมือนกับยอห์นผู้เบปติศมา 예수님의 사역 중에 일부지 มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภารกิจที่พระองค์ทำเท่านั้น 예수님의 진짜 사역은 แต่ภารกิจจริงๆของพระเยซู 세상을 구원하고 사람을 구원하는 거예요. คือการให้โลกและมนุษย์ได้รับความรอดครับ 근데 세상 사람들은 แต่คนในโลก 예수님의 진짜 참 사역을 모르고 있는 거예요. ไม่รู้จักถึงพันธกิจที่แท้จริงที่พระเยซูทรงทำไว้ 그러니까 다시 물어보잖아요. พระเยซูเลยถามกับสาวกใหม่ครับ 그럼 너희들은 누구라고 하느냐? แล้วท่านทั้งหลายว่าเราเป็นใคร 그때 베드로가 한 말이 ตอนนั้นนะครับที่เปโตรพูด 우리가 그 예배 전에 고백하는 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. เหมือนกับที่เราสารภาพในวันนี้ไปนะครับว่าพระองค์เป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ 그러니까 제자들 중에 베드로가 확실한 고백을 한 거죠. ในบรรดาสาวกมีเปโตรที่สารภาพอย่างชัดเจนครับ 근데 이 질문은 แต่ว่าคำถามนี้นะครับ 지금도 똑같이 유효한 거고 필요한 거예요. ยังคงเป็นคำถามที่มีผลประโยชน์ และเป็นคำถามที่ยังมีผลอยู่จนถึงตอนนี้ 그러니까 지금도 예수님은 우리 각자들에게 이 세상을 향해서 물어보고 จ 계시는 นถึง 거예요. ตอนนี้พระเยซูก็ถามกับโลกถามกับเราที่เป็นผู้เชื่ออยู่ครับ 나를 누구라 하느냐. ว่าเจ้าว่าเราเป็นใคร 그러니까 우리들에게도 지금 물어보시는 เพราะฉะนั้น 거라니까요. พระองค์ทรงถามแก่เราในวันนี้ครับ 이 질문, คำถามนี้ 이 질문과 답이 굉장히 중요한 거예요. คำถามและคำตอบนี้สำคัญมากครับ 그래서 정답을 먼저 얘기하면 งั้นถ้าเรามาพูดถึงคำตอบในเรื่องนี้ 정답은 뭐냐? คำตอบคืออะไรครับ 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이 답이에요. พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่นี่แหละครับคำตอบ 그 답에 따른 축복은 뭐냐? งั้นพระพรที่ตามมาด้วยคำตอบนี้คืออะไร 너는 베드로라. เจ้าคือเปโตร 반석이죠. ก็คือศิลาครับ 베드로를 하나님 예수님께서 인정해 주신 พระเย 거예요. ซูทรงยอมรับเปโตรครับ 내가 너를 반석같이 쓰겠다 ว่า 이거예요. เราจะใช้เจ้าเหมือนอย่างศิลา 그런 베드로에게 แล้วแก่เปโตรผู้นี้ 음부의 권세가 너를 이기지 못할 พ 것이요. ลังแห่งความตายจะมีชัยเหนือเจ้าไม่ได้ 천국 열쇠를 내가 천국 열쇠를 주겠다는 거야. เราจะมอบลูกกุญแจต่างๆแห่งแผ่นดินสวรรค์ให้แก่ท่าน 여러분 먼저 반석이 뭔지를 이해해야 돼요. ท่านครับก่อนอื่นเราต้องเข้าใจครับว่าศิลาคืออะไร 우리가 이 질문의 진짜 답은 뭐냐? 내가 반석과 같은 존재가 되는 거예요. คำตอบของคำถามคืออะไร คือการที่เราเป็นตัวตนอย่างศิลาจริงๆครับ 언제 반석과 같은 존재가 เรา 되느냐? จะกลายเป็นตัวตนที่เป็นดั่งศิลาตอนไหน 예수가 그리스도요 하나님의 아들이라고 고백할 때 ในตอนที่เราสารภาพด้วยใจจริงๆว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ 그걸 진짜 믿을 때 그 ในตอนที่เราเชื่อในเรื่องนี้จริง 베드로에게 음부의 권세가 이기지 못하는 권세를 주신 거예요. ๆ พระองค์ทรงมอบสิทธิอำนาจที่พลังแห่งความตายไม่สามารถมีชัยชนะเหนือเราได้ 여러분들이 어떤 귀신이 있는 현장 갔을 때 งั้นเวลาเราไปทุ่งนาที่มีผีนะครับ 그 귀신을 내어쫓는 권세는 어디서 나오는 거냐? อำนาจในการขับไล่ผีมาจากไหน 여러분한테 나오는 게 아니라 ไม่ได้มาจากเรานะครับ 여러분들이 이 베드로처럼 แต่เหมือนอย่างเปโตร 나에게 하나님께서 내게 반석과 같은 그 은혜를 복을 주셨다는 걸 믿고 선포할 때 가능한 거예요. มันจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเราเชื่อครับว่าพระเจ้าทรงให้สิทธิอำนาจและสถานภาพที่เป็นดังศิลาให้แก่เราเหมือนอย่างเปโตรครับ 그러니까 반석의 비밀을 갖고 เพราะฉะนั้นถือครองความล้ำลึกของการเป็นศิลา 그 이름으로 이 음부의 권세를 내쫓는 และขับ 거예요. ไล่ออกไปด้วยความเชื่อนี้ครับ 그때 예수님께서 그 믿는 자에게 천국 열쇠를 주시는 ตอนนั้น 거예요. เลยครับผู้ที่เชื่อในความจริงในเรื่องนี้พระเจ้าพระเยซูจะทรงมอบลูกกุญแจแห่งแผ่นดินสวรรค์ให้แก่เขา 그 천국 열쇠는 뭡니까? แล้วอะไรคือกุญแจแห่งแผ่นดินสวรรค์ครับ 내가 땅에서 풀면 내가 풀 것이요. 네가 하늘에서 열면 내가 하늘에서 열 것이다. ถ้าก
กล่าวห้ามอะไรก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์กล่าวอนุญาตสิ่งใดก็จะถูกอนุญาตในแผ่นดินสวรรค์เช่นกัน 여러분 여기서 질문과 답이 있어요. ในนี้จะต้องมีคำถามและคำตอบครับ 고백이에요, 고백. 고백의 비밀을 여러분들이 알아야 돼요. เราต้องเข้าใจและรู้ถึงความล้ำลึกของการสารภาพครับ 이 고백은요, คำสารภาพนะครับ 선택이라니까요. มันคือการเลือกครับ 이 고백이 고백이 되기 위해서는 그 고백의 내용, 진짜 내용은 뭐냐? 선택하라는 거예요. คำสารภาพและเนื้อหาของคำสารภาพนั้นจริงๆอยู่ที่อะไรอยู่ที่การเลือกและให้เราเลือกครับ 그러니까 내가 누구냐? ว่าพระองค์ถามเราว่าเราเป็นใคร 나를 누구라 하느냐? ท่านว่าเราเป็นใคร 고백을 해든 안 하든 그분은 그리스도시고 살아계신 하나님의 ไม่ว่า 아들이에요. เราจะสารภาพหรือไม่สารภาพก็ตามพระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้าและเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ดี 이를 알게 하니는 네 혈육이 아니요 하늘에 계신 우리 아버지라 그랬어요. ผู้ที่ทำให้มนุษย์ไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้แก่ท่าน แต่พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงเปิดเผยให้ทราบ 그래서 이 고백은요, 이걸 먼저 이해해야 돼요. 질문의 장소를. คำสารภาพเราจำเป็นที่ต้องเข้าใจถึงสถานที่ของคำถามครับ 왜 많은 장소 중에 가이사라 빌립보 지방이냐 ทำ 이거예요. ไมมีที่ตั้งมากมายแต่ทำไมพระองค์ต้องเลือกซิซาเรียฟิลิปปี 여기는 가이사의 신전이 있는 ที่แห่ง 곳이라니까요. นี้คือที่ที่มีวิหารของซีซ่าครับ 그 가이사를 상징하는 가이사의 신전이 있는 และในพื้นที่แห่งนั้นที่มีวิหารซีซ่าอยู่ 거기에서 예수님의 질문의 비밀이 뭐냐? ในที่แห่งนั้นความล้ำลึกของคำถามที่พระเยซูทรงถามคืออะไร 네가 이 힘 있는 가이사를 선택할래? 아니면 곧 십자가에서 죽을 나 그리스도 이 땅에 눈에 보이게 목수의 아들로 온 나 예수를 선택할래? 선택하라는 거예요. เพราะเป็น 선택. การที่พระเยซูให้เราเลือกครับว่า เจ้าจะเลือกซีซ่าที่มองเห็นและมีอำนาจ หรือเจ้าจะเลือกเราที่จะตายในอีกไม่นาน 이게 진짜 นี่ 비밀이라니까요. แหละครับคือความล้ำลึกจริง 그럼 그 선택은 ๆงั้นการเลือกนั้น 뭐가 있어요? มีอะไรครับ 책임을 지는 거죠. มีการรับผิดชอบอยู่ในนั้นครับ 그 고백 속에 숨겨져 있는 게 선택이요 책임이라니까요. งั้นในคำสารภาพสิ่งที่ซ่อนอยู่ในคำสารภาพคือการเลือกและการรับผิดชอบ 이게 다 될 때 그게 그 고백이 비밀이 되는 거예요. แล้วเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นมันถึงจะเป็นความล้ำลึกครับ 비밀은 뭐예요? 힘이죠, 힘. ความล้ำลึกคืออะไรคือกำลังครับ 능력이죠, 능력. คือฤทธานุภาพครับ 이때서부터요. ตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ 선택한 거 그리고 고백한 거 การเลือกและการสารภาพ 이게 책임지는 거 이게 이어져야 되는 และเชื่อม 거예요. ไปสู่การรับผิดชอบ 이거는요. สิ่งเหล่านี้นะครับ 이 모든 것이 은혜로만 가능한 ทุก 거라니까요. สิ่งทุกอย่างนี้เป็นไปได้ด้วยพระคุณเท่านั้นครับ 이게 바로 이를 알게 하는 네 혈육이 아니요 하늘에 계신 우리 아버지라는 นั่น 거예요. คือสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสว่ามนุษย์ไม่ได้ให้เจ้าท่านนั้นรู้ไม่ได้เปิดเผยสิ่งนี้ให้ท่านได้ทราบ แต่พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงเปิดเผยให้ทราบ 예수를 그리스도라고 고백한 그 안에 있는 이 숨겨져 있는 비밀을 안 이게 하나님의 은혜라는 การที่เรา 거예요. รู้ถึงความล้ำลึกขององค์พระเยซูคริสต์เนี่ยแหละครับพระคุณที่พระเจ้าให้ 그래서 여러분 이 고백을 했다는 건 이건 은혜예요. 진짜 그 고백의 내용을 알면 การที่เราสารภาพไปและรู้ถึงความหมายของการสารภาพมันคือพระคุณครับ 그 하나님의 약속을 믿는 믿음으로만 가능한 และเป็น 거예요. ไปได้ด้วยความเชื่อที่เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าเท่านั้น 그래서 이때 한 이 약속을 통해서 선택한 이것이 진짜 시작이라니까요. แล้วการเลือกที่มาจากพระสัญญาที่เชื่อในพระสัญญานั้นมันถึงจะเป็นการเริ่มต้นจริง 여러분 ๆ ทุกท่านครับ 가장 가까우면서도 먼 것이 뭐예요? สิ่งที่ใกล้ที่สุดแต่ไกลที่สุดเหมือนกันคืออะไรครับ 가까우면서도 멀고 멀면서도 가까운 게 있어요 เป็นสิ่ง 우리한테. ที่ใกล้แต่ก็ไกล และก็เป็นสิ่งที่ไกลแต่ก็ใกล้ 그게 죽음이요. 그게 생명이에요, นั่น 여러분. คือความตายและชีวิตครับ 가장 멀게 느껴질 수 있지만 가장 가까운 อาจ 거예요. จะรู้สึกอยู่ไกลมากแต่มันอยู่ใกล้ 가장 가까우면서도 가장 멀 수 있는 거라니까요. แล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถอยู่ใกล้ที่สุดแต่ไกลได้ 그래서 여러분 이 죽음과 생명에 대한 여러분들의 질문이 있고 여러분들의 답이 있어야 เราต้อง 돼요. มีคำถามและคำตอบในเรื่องของความเป็นและความตายนี้ 여러분 심판은요. ทุกท่านครับและการพิพากษาล่ะครับ 심판은요. การพิพากษา 뭐가 심판이냐? อะไรคือการพิพากษา
더 이상의 선택이 없는 게 심판이에요. จะไม่มีการเลือกอีกต่อไปนั่นแหละครับพิพากษา 우리가 예수님의 재림의 때 마지막 예수님의 최종적인 심판을 받는 그 이후로는 선택의 여지가 없어요. เพราะว่าหลังจากการพิพากษาครั้งสุดท้ายขององค์พระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์เสด็จกลับมาแล้ว มันจะไม่มีตัวเลือกให้เราเลือกอีกต่อไปครับหลังจากนั้น 선택하지 않아도 되고 선택할 이유가 없어요. มันไม่ต้องเลือกแล้วและไม่มีเหตุผลที่จะต้องเลือกต่อด้วย 그 전까지는 우린 전부 선택하면서 살아야 되는 인생이에요. แต่ก่อนหน้านั้นชีวิตเราคือชีวิตที่ต้องดำเนินชีวิตด้วยการเลือกเสมอครับ 여러분 지옥이 뭐예요? ทุกท่านครับนรกคืออะไรครับ 하나님과 관계가 없어지는 곳이 ส 지옥이에요. ถานที่ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้าอีกต่อไปนั่นแหละนรก 지옥이 하나님과 관계 있으면 되겠어요? ถ้านรกมีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้ามันจะได้ไหมล่ะครับ 여러분 이런 단어에 여러분들이요. 여러분 나름의 질문이 있어야 되고 답이 있어야 돼요. ท่านครับในคำเหล่านี้เราจะเป็นที่ต้องมีคำถามของเราและเราต้องมีคำตอบส่วนตัวของเรา 여러분 이 속에서 아까 오전에 얘기했죠. ทุกท่านครับเหมือนที่พูดไปช่วงเช้า 엠브로시아 우리의 진짜 창의력과 진짜 아이디어는요. ชั่วโมงแห่งเอมโบรเซียนนะครับ 환경이 주는 새벽 시간과 밤 어두운 시간도 중요하지만 แน่นอนครับว่าสภาพแวดล้อมที่มอบให้กับเราที่เป็นเวลาเช้าตู่กับตอนกลางคืนก็สำคัญ 그때 그 아주 황홀스러운 그 순간 그때 누가 주느냐가 중요한 거예요. แต่มันสำคัญมากกว่านั้นคือในช่วงเวลานั้นใครเป็นคนมอบให้ 여러분들이 그 새벽 시간에 그 밤의 시간에 그냥 받는 게 아니라 ในเวลาเช้าตู่นั้นในเวลากลางคืนนั้นเราไม่ได้รับมาเฉย 그 시간이 여러분들이 말씀의 묵상 시간에 있거나 기도 시간에 있을 때 오는 그게 확실한 진짜 창조적인 거고 진짜 아이디어지요. ๆมันต้องเป็นช่วงเวลาที่เราได้รับมาโดยผ่านพระวจนะจริงๆมันถึงจะเป็นเวลาที่ได้รับกำลังที่อยู่เหนือการทรงสร้างจริง 하나님과 관계없는 아이디어라면 ๆถ้าเป็นไอเดียที่ปราศจากพระเจ้า 여러분 그 아이디어가 나를 잠시 행복하게 만들 수 있을지 모르지만 그게 나를 멸망시킬 수도 있어요. ไอเดียนั้นสามารถทำให้เรามีความสุขชั่วคราวได้แต่มันนำเราไปสู่หายนะได้เช่นกัน 여러분은 분명히 이 세상에서 얘기하는 이 시간이 하나님과 관계 있는 시간이 돼야 돼요. ทุกท่านครับเวลาเหล่านี้ที่โลกพูดถึงขอให้เป็นเวลาที่มีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้าครับ 그때 확실한 미래가 보장된 아이디어와 창의력이 생기는 เรา 거예요. ถึงจะมีจินตนาการและความคิดเห็นใหม่ๆหรือไอเดียใหม่ๆที่พระเจ้ามอบให้กับเรา 여러분 20절에 보면요. ทุกท่านครับถ้าเราดูในข้อที่ 20นะครับ 아무에게도 이르지 말라 그랬어요. พระองค์บอกกับสาวกครับว่าไม่ให้บอกใคร 아니, 예수님이 이 사실을 자기가 그리스도이고 하나님의 아들이라는 사실을 ความจริงที่ว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า 그때 얻은 이 축복의 사실을 และความจริงของพระพรเหล่านี้ 다른 사람한테 이르지 말라 พระ 그랬다니까요. เยซูกลับบอกสาวกว่าอย่าไปบอกใคร 그것도 그냥 하지 말라는 게 아니라 경고하면서 하지 말라 และ 그랬어요. ไม่ใช่แค่ไม่ให้บอกเฉยๆแต่พระองค์ทรงกำชับด้วย 그냥 한 말이 아니잖아요. 경고라는 거 뭐예요? 하면 안 된다는 มันเป็น 거잖아요. การเตือนว่าห้ามพูด 그 왜 그랬냐 이거예요. เพราะอะไรล่ะครับ 지금 제자들의 수준은 그리고 이 사실을 고백한 베드로의 수준이 어떤 수준이냐 이거예요. ระดับของสาวกและระดับของเปโตรที่สารภาพในเรื่องนี้เป็นระดับแบบไหน 제자들로 많은 사람들 가운데 제자로 선택을 받았어요. 제자들이 เราสาวกได้รับการเลือกให้เป็นสาวกท่ามกลางบรรดาผู้คนมากมาย 그 많은 제자 중에 베드로가 질문에 답을 하는 선택을 받았어요. แล้วในสาวกมากมายเปโตรถูกเลือกให้เป็นคนสารภาพในความจริงนี้ 선택을 받은 거지 เขาถูกเลือก 선택을 받은 만큼 내가 아직 선택할 수준이 안 된 แต่ไม่ 거예요. ได้อยู่ในระดับที่สามารถเลือกได้ 여러분 인생은요. ทุกท่านครับชีวิตนะครับ 가만히 보니까 선택받는 거고 선택하는 거라고 เหมือน 얘기했잖아요. กับที่บอกไปชีวิตนั้นเป็นชีวิตที่ได้รับการเลือกและเลือก 여러분이 이 세상 살면서 ในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ 우리는 선택받으면서 살다가 เราใช้ชีวิตแบบถูกเลือกครับ 어느 날 선택하는 인생으로 살아요. 이 แล้ววันหนึ่งเราก็ 세상에서도 จะใช้ชีวิตเป็นคนเลือก 젊은 나이에 ในวัยหนุ่ม 늘 선택의 대상인 거죠. ๆเป็นเป้าหมายของการถูกเลือกมาโดยตลอด 선택하는 사람이 이 사람을 우리 회사에 맞아 안 맞아.
ว่าคนเลือกก็จะมองว่าคนนี้ตรงกับบริษัทเราไหม 아, 이 사람을 이 회사에서도 이 자리에 이 사람이 맞아 안 맞아. ในบริษัทก็จะมาดูอีกทีว่าเอาตำแหน่งนี้สมควรไหมเหมาะสมไหม 늘 선택받는 거잖아요. ก็จะถูกเลือกตลอด 그러다가 선택받은 사람이 이제 성장하면 แล้วเมื่อคนที่รับการเลือกเมื่อเขาเติบโตขึ้น 자기가 과거에 선택받은 것처럼 เหมือนกับที่เขาถูกเลือกในอดีต 이제 높은 자리에서 또 자기 밑에 사람들을 선택하는 ก็ใน 거잖아요. ตำแหน่งที่สูงเขาก็จะเลือกคนที่จะอยู่ใต้เขา 선택이라니까요, 여러분. มันคือการเลือกครับ 선택. ทุกท่าน 그래서 이 선택엔 반드시 책임이 들어가야 แล้ 되는 วในการ 거예요. เลือกจึงต้องมีการรับผิดชอบอยู่ในนั้น 내가 저 사람을 선택했을 때는 ถ้าเราเลือกเขา 내가 책임져야죠. เราต้องรับผิดชอบครับ 선택받은 사람도 책임져야죠. คนที่ถูกเลือกก็ต้องรับผิดชอบเช่นกัน 그럼 제자들의 수준이 งั้นในระดับของเราสาวกครับ 제자들이 자기 입에서부터 나와가지고 자기들이 알아서 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이라고 한 게 아니라니까요. สาวกไม่ได้คิดเองเข้าใจเองและตระหนักเองและสารภาพบอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ 이를 알게 하니는 네 혈육이 아니요 하늘에 계신 우리 아버지라 เพราะ 했잖아요. ผู้ที่ให้รู้ให้ท่านได้ทราบในเรื่องนี้คือพระบิดาของเรา 세상 사람들은 다 다르게 คน 얘기하는데 ในโลกบอกในเรื่องอื่น 제자들 중에서도 베드로는 예수님이 원하시는 답을 แต่ใน 했잖아요. บรรดาสาวกเปโตรได้ตอบคำตอบที่พระเยซูทรงต้องการ 그러나 그게 수준이 아직은 แต่ระดับของเขา 베드로가 선택받은 수준이지 ยังเป็นแค่ระดับที่เปโตรได้รับการเลือกเท่านั้น 이 가이샤와 예수를 두고 선택한 수준은 아직 아니라 ยัง 이거예요. ไม่ถึงระดับที่เขาจะเลือกระหว่างพระเยซูกับซีซ่าได้ 그래서 아무에게도 이르지 말라 그런 거예요, นั่นเป็นเหตุ 여러분. ผลที่พระเยซูจึงบอกครับว่าอย่าไปบอกใคร 그래서 여기서 진짜로 베드로의 수준이 어느 정도냐 이거예요. งั้นระดับของเปโตรมันระดับแค่ไหนแล้วครับ 여기서 그래서 나예요, 나. เพราะฉะนั้นเราครับเรา 이 나가 누구냐 이게요. เราในหน้าที่นี้คือใครล่ะครับ 우리가 베드로가 그렇고 우리가 그렇고 เปโตรก็ 진짜 เป็นเราก็เป็น 가이샤와 예수님을 놓고 선택할 수 있는 우리의 기준이 뭐냐 이거예요. มาตรฐานที่เราจะเลือกระหว่างซีซ่ากับพระเยซูอยู่ที่ไหนล่ะครับ 그 예수님이 누구냐 이거예요. แล้วพระเยซูเป็นใคร 나를 위해서 죽은 게 아니라 나를 대신해서 죽으신 분이에요. ไม่ใช่ผู้ที่ตายเพื่อเราแต่เป็นผู้ที่ตายแทนเราครับ 여러분 우리는 전부 관계 속에 살아요. ทุ 관계. กท่านครับเราดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์ 그죠? ถูกไหมครับ 하나님과 나와의 관계, ความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเรา 나와 이웃과의 หรือ 관계. ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนรอบข้าง 다시 말하면 술자리가 없네. 나와 너. หรือถ้าพูดใหม่คือฉันและเธอ 나와 너가요. 어떤 관계냐에 따라서 달라지는 거예요. มันจะเปลี่ยนไปโดยขึ้นอยู่กับว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหน 인격적 관계가 됐다. เป็นความสัมพันธ์ในด้านของมนุษยสัมพันธ์ 인격적 관계가 되어졌을 때의 특징이 뭐냐? เอกลักษณ์คืออะไรรู้ไหมครับ 대체 불가능해. จะไม่มีอะไรมาทดแทนได้ครับ 다른 사람으로 대체할 수가 없어. ไม่มีใครมาแทนที่เขาคนนั้นได้ 이게 인격적 관계예요. เนี่ยแหละครับคือความสัมพันธ์แบบมนุษยสัมพันธ์ 이건 뭘 바탕으로 했냐? 신뢰, 믿음을 바탕으로 แล้ว 하냐? สิ่งนี้มีพื้นฐานอยู่ที่ความเชื่อใจหรือเครดิตครับ 근데 이 인격적 관계가 돼야 되는데 งั้นเราก็ต้องเป็นความสัมพันธ์แบบมนุษยสัมพันธ์ 관계는 관계가 되는데 기능적 관계다. เป็นความสัมพันธ์ใช่แต่เป็นความสัมพันธ์ในเรื่องของความสามารถ 이 특징이 뭐냐? 대체 가능해. เอกลักษณ์คืออะไรรู้ไหมครับ มันทดแทนได้ 이건 믿음 관계가 아니라 มันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบความเชื่อใจครับ 내가 서로의 도움이 되느냐, 필요하느냐, 이용할 수 있느냐 이 관계 มัน 되는 เป็น 거예요. ความสัมพันธ์ที่เป็นผลประโยชน์ให้กับเราไหมหรือสามารถสร้างผลกำไรให้กับตัวเราเองได้ไหม 아직까지 제자들의 수준이 예수님과의 관계가 인격적인 관계가 완전히 안 된 นั่นหมาย 거예요. ความว่าความสัมพันธ์ระหว่างสาวกกับพระเยซูยังไม่ถึงระดับที่เป็นมนุษยสัมพันธ์ครับ 당연히 예수님이 제자들에서 대해서 관계가 안 된 게 아니라 아직 제자들이 예수님과의 관계가 안 된 มันไม่ 거라고요. ได้หมายความว่าพระเยซูไม่ได้มีความสัมพันธ์กับสาวกนะครับแต่สาวกต่างหากที่ไม่มีความสัมพันธ์กับพระเยซู 우리가 예수님과의 관계도 그렇지만 사람과의 관계도 แม้กระ 그렇잖아요. ทั่งเรากับพระเยซูและมากไปกว่านั้นเรากับคนรอบข้าง 내가 만나는 사람들과 인격적인 관계가 돼야 ผู้คนที่เราเจอมันต้องเป็นมนุษยสัมพันธ์จริง 이게 진짜 관계인 ๆ มันถึงจะ 거예요. เป็นความสัมพันธ์จริงๆครับ
그 관계는 불가능해야지 대체 가능하면 안 และควา 돼요. มสัมพันธ์นั้นต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเอาอะไรมาทดแทนได้ อย่าเป็นความสัมพันธ์ที่ทดแทนได้ครับ 지금 제자들의 상태는 และสภาพของสาวกในตอนนี้ 예수님이 힘 있는 왕으로 오셔서 이스라엘의 왕이 되시고 제자들은 그 왕 옆에서 한 자리 차지하는 그 관계라고요. ความสัมพันธ์ที่สาวกบอกนะครับคือพระเยซูจะเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลและเขาจะกลายเป็นหนึ่งในผู้มีอำนาจที่นั่งอยู่ใต้กษัตริย์ 그러니까 엄청난 고백이긴 เพ 고백인데 ราะฉะนั้นมันหมายความว่ามันคือคำสารภาพที่ยิ่งใหญ่มากครับ ใช่ 주는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이십니다. 이 고백이 엄청난 เป็น 고백인데 คำสารภาพที่ยิ่งใหญ่มากๆว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ใช่ครับ 이 앞뒤가 있어야 แต่ 된다니까요. มันต้องมีก่อนและหลังคำสารภาพนี้ 먼저 죄인임이 ต้องมีการสารภาพว่าข้าพระองค์เป็นคนบาป 이 죄인에게 필요한 거는 영생임이 และผู้ที่เป็นคนบาปสิ่งที่จำเป็นสำหรับเขาคือชีวิตนิรันดร์ 그럼에도 불구하고 이 세상에서는 언제든지 넘어질 수 있고 실수할 수 있다는 사실. จะเป็นแบบนั้นถึงจะสารภาพที่ยิ่งใหญ่ไปแล้วก็อาจจะหกล้มได้ในโลกใบนี้ 그래서 하나님의 사랑이 아니면 안 된다는 사실. เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นความรักที่มาจากพระเจ้า 그래서 그 죽을 때까지 이 사랑의 증거를 우리에게 남겨주신 그 이름과 그 성령의 역사. แล้วโดยพระนามนั้นและโดยการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์จะทรงนำเราไปจนถึงบ้านปลายชีวิตของเรา 이 고백을 중심으로 โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่คำสารภาพนี้ 전과 이후가 하나가 됐을 때 แล้วเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งก่อนหน้าและหลังจากสารภาพ 그 힘으로 내가 예수님을 선택하는 거요. ด้วยกำลังนี้แหละครับเราถึงจะเลือกพระเยซู 그 힘이 나를 책임져 주는 และ 거요. กำลังนั้นแหละครับที่จะรับผิดชอบชีวิตเรา 그때부터 실제적으로 이 반석과 같은 ตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับที่เราจะดำเนินชีวิต โบกี้ เป็นศิลา 음부의 건세를 내줄 수 있는 건세가 และอำนาจที่สามารถขับไล่อำนาจแห่งความตาย 천국 열쇠를 갖는 천국의 누림의 축복이 나타나는 และพระพร 거예요. แห่งการชื่นชมยินดีในกุญแจแห่งแผ่นดินสวรรค์มันถึงจะเกิดขึ้นกับเราครับ 그래서 여러분 우리가 오늘 오전부터 지금까지를 정리를 한다고 치면 뭐가 어떻게 정리가 돼야 될까요? งั้นวันนี้ครับถ้าเราเอาเมสเซจหนึ่งกับเมสเซจสองมาเรียบเรียงเราจะเรียบเรียงได้ว่าอะไรครับ 이 사실을 알지 못하고 믿어지지 않으면 ถ้าเราเชื่อและเข้าใจหรือเชื่อไม่ได้ 우리는 모든 걸 다 가졌어도 ถึงแม้ว่าเราจะมีทุกสิ่ง 여전히 허전할 수 있고 공허할 수 있고 고독할 수 있고 เราก็สามารถว่างเปล่าขัดสนและโดดเดี่ยวได้ 여전히 우리는 불안할 수 있고 걱정할 수 있고 두려울 수밖에 없어요. หวาดกลัวกังวลและกระวนกระวาย 그것이 สิ่งเหล่านี้ 사람이에요. คือมนุษย์ 그래서 เพราะฉะนั้น 하나님이에요. จึงต้องมีพระเจ้าครับ 그래서 우리는 그렇게 살아야 돼요. แล้วเราก็ต้องดำเนินชีวิตแบบนั้น 어떻게 사냐? แบบไหน 아까 찬양 들으면서 내가 생각한 거예요. อาจารย์เพิ่งนึกตอนที่ฟังสรรเสริญเมื่อกี้ 그렇게 살자, 그렇게 살자. ว่าให้เราใช้ชีวิตแบบนั้นแบบไหน 어떻게 사는 게 그렇게 사는 거야? แล้วแบบไหนคือแบบนั้นล่ะครับ 그리스도와 함께 말씀과 함께 사는 거예요. คือการดำเนินชีวิตร่วมกับพระคริสต์ร่วมกับพระวจนะครับ 그래서 내가 연약할 수밖에 없는 그 사람이구나. เราจึงเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ 나를 바라보고 다른 사람을 바라보고 세상을 바라보면서 ไม่ว่าจะมองดูตัวเรามองดูคนรอบข้างแล้วมองดูโลกใบนี้ 어쩔 수 없는 그것이 사람이구나. มันเป็นมนุษย์ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงนี้ได้ 그래서 인간에게는 하나님밖에 없는 เพราะ 거구나. ฉะนั้นมนุษย์จึงจำเป็นเพียงพระเจ้าเท่านั้น 그 하나님의 영원한 기적 속에 있는 수밖에 없는 거구나. และจึงต้องอยู่ในปาฏิหาริย์อันเป็นนิรันดร์ 그래서 결론은 그렇게 살자. แล้วบทสรุปก็คือขอให้เรา 그리스도를 ดำเนิน 따라 ชีวิต 말씀을 따라 네. 예배를 따라 ตามพระวจนะตามพระเยซูคริสต์และตามการนมัสการ 이게 우리의 결론이 되어야 ขอให้ 된다는 สิ่งนี้ 얘기예요. เป็นบทสรุปในชีวิตเราครับ 맞습니까? ถูกต้องไหมครับ 그래서 예수님이 지금 우리에게 나를 누구라고 물어본다면 งั้นถ้าพระเยซูถามเราว่าท่านว่าเราเป็นใคร 똑같이 여러분들도 베드로처럼
주는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이라는 그 고백을 해야 되겠지만 เราก็คงจะสารภาพแบบเดียวกันกับเปโตรว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ 이 고백 16장 16절의 고백뿐이 아닌 제로부터 시작해서 แต่ขอให้มันไม่ใช่คำสารภาพที่มีแค่ข้อ 16 ครับแต่ขอให้มันเป็นคำสารภาพที่รวมทั้งข้าพเจ้าเป็นคนบาป 그리스도의 그 이름 앞에 내 생명을 던질 수 있을 และ 때까지 รวมไปถึงการที่อุทิศชีวิตของเราไว้ในพระนามของพระเยซู 그 베드로의 고백을 우리가 지금 주일마다 계속 하는 แล้วใน 거예요. ทุกสัปดาห์เราจึงสารภาพมีคำสารภาพของเปโตรครับ 실제 베드로가 죄인으로부터 시작해서 เหมือนกับที่เปโตรเริ่มต้นจากการเป็นคนบาป 그 이름을 선포하는 죽음의 시간에 이르기까지의 변화된 모습을 우리가 고백을 통해서 แล้วไปสู่วันนั้นที่เขาเป่าประกาศพระนามของพระเยซูต่อหน้าความตาย 근데 그 고백이 단순한 고백이 아닌 선택이 되도록 แล้วไม่ใช่แค่จบลงที่คำสารภาพแต่เป็นการเลือก 그래서 그 책임이 되도록 และให้มันกลายเป็นการรับผิดชอบ 저와 여러분들이 전부 바울과 같은 고백을 선택을 책임을 질 수 있다라고 치면 ถ้าเราพูดว่าเราสามารถที่จะสารภาพและเชื่อได้ 베드로 한 사람이 เหมือนอย่างเปโตร 천주교의 첫 교황이 됐는데 และรับผิดชอบได้เปโตรเป็นโป๊ปคนแรกนะครับ 여러분들 중에 그 베드로보다 더 큰 믿음이 나온다고 치면 แล้วถ้าลองคิดดูว่าเรามีสักคนหนึ่งในเราที่มีความเชื่อที่ใหญ่กว่าเปโตร 그야말로 증인이 된다고 치면 และเป็นพยาน 이 태국은 แผ่นดินไทยนี้ 뒤집어지는 거죠. มันจะถูกพลิกได้ครับ 그 누군가에서는 그 뒤집어지는 역사가 있어야 되잖아요. แล้วแก่ใครบางคนมันต้องมีการงานที่ถูกพลิกเกิดขึ้นสิครับ 여러분 지금 세상은요 ทุกท่านครับโลกนี้นะครับ 점점점 어려워질 수밖에 없는 세상 가운데로 가고 있어요. กำลังไปสู่โลกที่จะยากลำบากขึ้นแน่นอน 전염병, 전쟁, 기근. โรคระบาดสงครามการดานอาหาร 근데 반대로 하면 แต่ถ้าพูดกลับกันนะครับ 우리한테는 엄청난 추수의 시간표예요. มันเป็นช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยวที่ดีที่สุดสำหรับเรา 모든 사람이 하나님을 고백할 수 없는 때가 오고 있고 왔고 오고 있고 올 것이라니까요. มันถึงวาระนั้นแล้วที่มนุษย์ทุกคนจะยอมรับถึงตัวตนของพระเจ้าและยอมรับแน่นอน 그때를 위해서 여러분들이 준비하고 있어야 되는 거예요. เพื่อการนั้นเราต้องเตรียมให้พร้อมครับ 언제든지 เพื่อที่จะไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม 나를 누구라 하느냐라는 질문 속에 ในท่ามกลางคำถามว่าท่านว่าเราเป็นใคร 답을 할 수 있는 여러분과 저가 되기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์ครับที่เราจะสารภาพต่อหน้าคำถามนี้ได้ 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้า 우리에게 말씀을 주시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ทรงมอบพระวจนะให้แก่เราในวันนี้ 세상이 알지 못하는 말씀을 깨닫게 하시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ให้เราได้ตระหนักถึงพระวจนะที่โลกใบนี้ไม่ตระหนัก 들은 말씀으로 끝나는 것이 ขอ 아니라 ให้พระวจนะนี้จะไม่จบลงที่การฟัง 마음판에 새겨지게 하여 แต่ขอ 주옵시고 ให้มันจะสลัดลงไปในใจของเรา 우리의 삶 속에 성취되게 하여 และ 주옵소서. สำเร็จขึ้นจริงในการดำเนินชีวิต 그래서 우리를 통하여 และโดยผ่านเรา 안 믿는 자들이 돌아오는 역사가 있게 하여 ขอให้ 주옵소서. เกิดการงานที่ผู้ไม่เชื่อจะกลับใจมาหาพระองค์ 모든 영광 하나님 홀로 받아 ขอ 주옵소서. เกียรติทั้งหมดนี้มีเพียงแค่พระเจ้าผู้เดียวที่จะเป็นผู้ได้รับ 예수 그리스도 이름으로 อธิษฐาน 기도드립니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.